สบายดีเนาะวันนี้จะมาสอนฟรีสไตล์ฟุตบอลที่มีชื่อท่าว่าไซสตอร์เป็นยังไงสำหรับทานไซส์ต่อเนาะให้เราบางบ้านบริเวณนั้นขมับของเขาหลังจากวางอยู่แล้วเรากันโยนลองทั้งมือซ้ายมือขวาหลังจากได้ทั้งมือซ้ายมือขวาเราก็จะเฮ็ดทั้งซ้ายขวาอันนี้นะสำหรับไซส์ต่อก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง My Way Production นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย